ตกงานว่างงานทำยังไงต้องไปหน่วยงานไหนได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนี่คือประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะเราเป็นตัวแทนจากบริษัทจัดหางาน Smart Search Recruitment นะคะจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่คิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นที่สนใจสำหรับทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะคะแต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะชื่ออาภารัตน์หรือว่าชื่อเล่นชื่อเดียเป็น Business Development Manager ที่ Smart Search Recruitment นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามากับพี่ที่ร่วมงานกันอีก2คนที่มีประสบการณ์ทางด้าน HR ที่จะมาตอบคำถามที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยอยู่นะตรงนี้เดี๋ยวให้พี่ๆเขาแนะนำตัวสวัสดีค่ะนิชนานันท์ค่ะชื่อเล่นชื่ออยู่ตำแหน่ง HR Client Service Manager ค่ะสวัสดีค่ะแพรพิไลค่ะชื่อเล่นชื่อแพรตำแหน่ง Accounting Manager ค่ะโอเคก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็คือเราจะทำยังไงดีถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราถูกให้ออกหรือว่าถูกเลิกจ้างนะก็วันนี้เราชวนพี่แพรกับพี่อยู่มาคุยกันในประเด็นดังกล่าวเพราะว่าพี่เขาเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้าน HR แล้วก็พวกกับเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำถามที่เราค่อนข้างได้รับมาค่อนข้างเยอะเราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองหรือว่าโดยตัวพนักงานเองนะกันโอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตสมมติก่อนละกันถ้าเกิดว่าเราสมมติเราทำงานที่บริษัทหนึ่งแล้ว HR เขาเรียกเราไปคุยบอกว่าเนี่ยบริษัทเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดหรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์แบบพวกเป็นผลกระทบจากอีโคโนมิกหรือว่าพวกเศรษฐกิจที่ทำให้แบบโอเคไม่มีรายได้เข้ามาทำให้ต้องปิดตัวลงแล้ว HR เขาอาจจะยื่นข้อเสนอให้เราว่าโอเคอยู่สมัครใจที่จะลาออกเองไหมหรือว่าจะให้เราเลือกแบบการถูกเลิกจ้างพี่คิดว่าแบบเราควรที่จะเลือกข้อไหนหรือว่าเราควรที่จะเซ็นใบลาออกเองเลยไหมหรือเราแบบไม่เอาอะให้อยู่เลิกจ้างมาดีกว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าในการลาออกอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการลาออกเองหรือว่าเราถูกเลิกจ้างกระทันหันหรือถูกไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากในการทำงานไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่อย่างช่วงนี้มีโควิดหรือว่าในแบบสถานการณ์ปกติที่เราไม่มีโควิดอะไรอย่างเงี้ยการลาออกเองหรือว่าการถูกเลิกจ้างคือเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วกับตัวพนักงานแต่ทีเนี้ย2ข้อเนี้ยก็คือจะมีความแตกต่างกันในในการที่เราได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายก็คือจะแตกต่างกันทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสมัครใจที่เราจะลาออกเองเหมือนเราเซ็นจดหมายลาออกอะไรเงี้ยเรายินยอมที่เราจะลาออกเองเราก็คือจะได้รับเงินเดือนนั้นก็คือเงินเดือนที่เราทำงานตามจริงถ้าสมมุติว่าเราทำงานวันที่1ถึงวันที่15เราก็จะได้รับเงินเดือนแค่15วันแต่ถ้าเราทำงานทั้งเดือนเราก็คือจะได้รับเงินเดือนทั้งเดือนเต็มเดือนอยู่แล้วแต่ในกรณีที่เรายินยอมลาออกเองเราจะไม่ได้รับค่าชดเชยทั้งจากทางบริษัทหรือว่าจากแบบเป็นสิทธิตามกฎหมายอะไรเงี้ยคือส่วนนี้เราก็จะไม่ได้ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นช้อยของการที่ถูกเลิกจ้างถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถูกเลิกจ้างเพราะว่าเราทำผิดกฎหมายยังไงเราก็จะได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายจากกระทรวงแรงงานอยู่แล้วนะคะแล้วอย่างนี้ค่าชดเชยที่เขาคำนวณนี่คือเขาคิดจากอะไรอะแต่ละคนก็จะได้รับค่าชดเชยที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงานในบริษัทนั้นของแต่ละคนอย่างเช่นถ้าสมมติว่าทำงานอยู่ในระยะเวลาที่เป็น120วันถึง1ปีเนี่ยก็จะรับเงินชดเชย30 วันแต่ถ้าเกิดว่า1ปีถึง3ปีก็รับเงินชดเชยทั้งหมด90วันโอเคแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าโอเคเขาอยากที่จะให้หรือแบบเขาอยากที่จะเลิกจ้างหรือว่าให้เราออกจากงานเนี่ยทางบริษัทเขาต้องแจ้งเราล่วงหน้าไหมหรือว่าเขาสามารถบอกเราวันนี้แล้วเราก็ทำงานสุดท้ายวันนี้ได้เลยจริงๆคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะต้องแจ้งล่วงหน้า30วันเป็นอย่างน้อยถ้าในกรณีที่ว่าเราเป็นพนักงานเงินเดือนก็คือ30วันถ้าในกรณีที่เราเป็นพนักงานเหมือนได้รับค่าจ้างรายสัปดาห์ก็คือก่อนล่วงหน้า7วันทีนี้ก็คือมันจะมีความแตกต่างในกรณีที่ว่าเราแจ้งล่วงหน้าหรือเราไม่แจ้งล่วงหน้าเหมือนบางบริษัทแบบแจ้งวันนี้พรุ่งนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการที่จ่ายเรียกว่าเป็นค่าตกใจหรือเรียกว่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซึ่งตรงเนี้ยการที่เราจะมาคิดการที่แบบจ่ายค่าตกใจถ้าสมมติว่าบริษัทก็สามารถแจ้งล่วงหน้า1วันได้เหมือนกันแต่จะต้องจ่าย
1 เดือนเป็น แทนค่าที่เราตกใจ ใช่แทนค่าตกใจ แต่บริษัทส่วนใหญ่ก็คือจะพยายามแจ้งก่อนล่วงหน้า30 วัน เพื่อที่จะแบบเราจะไม่ต้องจ่ายเงินตรงนี้ก็คือจะเหลือ หรือว่า แค่ ให้เขาเตรียมตัวเตรียมใจด้วย ใช่ก็คือถ้าไม่จ่ายค่าตกใจก็จะเหลือแค่ค่าชดเชยอย่างที่แพรบอก ใช่ แล้วทีนี้นอกจากพวกค่าชดเชยหรือว่าค่าแบบบอกกล่าวล่วงหน้าแล้วเนี่ยพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรสิทธิประโยชน์หรือว่าสมมติเรามีวันลาเหลือที่เรายังไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยคือเขาจะจ่ายให้เราด้วยไหมถ้าเกิดว่าเขาเลิกจ้างเรา ตามกฎหมายก็คือจะต้องจ่ายให้เหมือนมันเป็นสิทธิ์ของพนักงานอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ใช้ ใช่ถ้ายังไม่ได้ใช้คือตามกฎหมายแล้วเราสามารถที่จะได้รับวันลาพักร้อนอย่างน้อยปีละ6 วัน แต่ทีเนี้ยบางบริษัทก็อาจจะมีมากมีน้อยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทแต่ละสัญญาที่เราตกลงกับบริษัทไว้ตั้งแต่วันที่เราเริ่มงานก่อนที่เราจะเซ็นสัญญากับการทำงานกับบริษัทนั้นทีนี้คือการที่เราไม่ได้ใช้วันลาเราสามารถที่จะเอาวันลาที่เหลือเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเงินได้แต่ก็อยากให้เราแบบต้องไปคุยกับไปคุยกับทาง HR ก่อนหรือว่าแบบดูข้อตกลงกับบริษัทไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบแต่ละบริษัทคือเขามีpolicy หรือว่าเป็น practice ยังไงในการที่เปลี่ยนจากวันหยุดมาเป็นเงินบางที่เขาอาจจะเหมือนแบบให้แบบใช้แทนวันที่เราแบบลาที่เราจะทำงานวันสุดท้ายได้ใช่ไหมคะโอเคแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกสิทธิประโยชน์อื่นๆที่มันไม่ได้เป็นตัวเงินอย่างเช่นแบบพวกประกันกลุ่มหรือว่า provident fund อะไรพวกเนี้ย provident fund ก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนาะอย่างแบบประกันกลุ่มอย่างเงี้ยเราคือถ้าเกิดว่าเราถูกเลิกจ้างแล้วประกันกลุ่มนี้คือยังไงต่อก็คือเราไม่ได้เลยต่อไปหรือว่ายังไงส่วนใหญ่เกือบ 100% ที่เจอจากสถานการณ์จริงนะคะก็คือว่าประกันกลุ่มจะสิ้นสุดเลยทันทีหลังจากที่พ้นสภาพการเป็นพนักงานเพราะว่าถ้าดูตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยอยากให้ลองสังเกตบัตรประกันกลุ่มของตัวเองดูเนาะก็จะมีชื่อบริษัทหรือว่าชื่อเราชื่อนี้บริษัทชื่อนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะพ้นสภาพไปตามวันที่เราถูกเลิกจ้างยังไงทางแบบHRเขาก็ต้องแจ้งไปกับทางประกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบทำงานสุดท้ายวันไหนแจ้งออกเลยใช่แต่ว่าทางนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่บริษัทด้วยเพราะว่าบางบริษัทอาจจะมีระยะเวลาการคุ้มครองของประกันแบบอาจจะอีกสัก6 เดือนถึงจะหมดเนี่ยเขาก็อาจจะใจดีในการที่จะครอบคลุมให้กับลูกจ้างรายนั้นๆต่อไปก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เราแบบเขาเรียกสมทบเงินไปทุกๆเดือนอย่างเงี้ยเงินที่เราอยู่ในนั้นมันทำยังไงหมายถึงว่าเราเอาออกมาได้หรือเปล่าหรือว่ามันสามารถยกย้ายหรือยังไงได้บ้างสำหรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเขาจะมีให้เลือก3 ช้อยหลักๆนะคะก็คือช้อยแรกเนี่ยคือเราออกจากกองทุนนั้นเลยซึ่งก็จะมีการจ่ายเงิน2 แบบโดยการออกเป็นเช็คหรือว่าออกเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีเลยซึ่งก็จะมีฟอร์มที่พนักงานต้องกรอกแตกต่างกันออกไปส่วนข้อ2ก็คือว่าการคงสภาพของกองทุนไว้ก็คือเราเหมือนเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปต่อที่กองทุนไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็คือยังไม่ออกจากกองทุนนั้นแต่คงสภาพไว้เฉยๆก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมส่วนนึงซึ่งก็ขึ้นอยู่กับบริษัทกองทุนนั้นว่าจะเป็นเท่าไหร่เนาะคือคงสภาพไว้แล้วนะวันนึงเนี่ยเราไปเริ่มงานที่ใหม่เราก็จะไปต่อก็ได้ให้ที่งานสมทบใช่แต่ว่ามันก็จะมีอีกแบบนึงด้วยคือเหมือนพอเราพ้นชาติจากการเป็นพนักงานของบริษัทนี้แล้วเนี่ยเราไปเริ่มที่ใหม่เลยแล้วเขาใช้บริษัทกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่แตกต่างกันออกไปเราก็จะต้องเป็นแบบกรอกในแบบฟอร์มที่จะโอนย้ายกองทุนจากบริษัท A ไปบริษัท B อย่างนั้นค่ะก็จะมี3 ช้อยหลักๆแล้วทีนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่เราต้องได้จากสมมติการถูกเลิกจ้างก็คือเขาก็ต้องจ่ายเงินเดือนที่เราทำงานมาพร้อมทั้งค่าชดเชยรวมกันถูกไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยเขามีแบบระยะเวลาที่เขาต้องจ่ายไหมเหมือนเช่นแบบสมมติเขาบอกเราวันนี้แล้วอีก30 วันหรือเปล่าถึงเขาจะจ่ายเงินหรือว่าเขาจ่ายวันนั้นเลยตามกฎหมายก็คือพ้นสภาพการเป็นงานวันไหนเนี่ยก็คือควรจะจ่ายวันนั้นเลยสมมติว่าเขาบอกกับเราล่วงหน้าคือเขาบอกเราล่วงหน้าก่อน30 วันบอกว่าโอเค effective หรือว่าวันที่มีผลบังคับใช้คือวันที่1ก็คือเขาก็ต้องจ่ายเงินวันที่1อย่างนี้ถูกไหมคะใช่วันที่เราทำงานวันสุดท้ายวันทำงานวันสุดท้ายใช่ค่ะแต่ว่าอยากจะให้คำนึงถึงผลกระทบอย่างหนึ่งสำหรับการที่เราเลือกช้อยของการที่จะถูกเลิกจ้างเพราะว่าบริษัทเนี่ยจะต้องแจ้งออกพนักงานจากกองทุนประกันสังคมเนาะโดยเหตุผลว่าพนักงานคนนั้นถูกเลิกจ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคำนึงว่าผลกระทบตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปสมัครงานที่ใหม่
บริษัทใหม่เนี่ยเวลาเขาแจ้งเราเข้ากองทุนประกันสังคมหรือว่าเขาไปเช็คเขาก็จะรู้ทันทีว่าเราออกจากงานที่เก่าด้วยเหตุผลที่ว่าเราถูกเลิกจ้างก็ขึ้น แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ ก็น่าจะแบบมีเหตุผลถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ตอนนี้เรื่องโควิดอะไรเงี้ยก็อาจจะอธิบายให้ทำงานที่ใหม่ทราบได้ว่าแบบว่าเป็นเพราะว่ามีสถานการณ์นี้นะเราถูกเลิกจ้างอะไร เพราะว่าเหมือนการที่เราถูกเลิกจ้างออกจากงานมันก็มีอยู่หลายสาเหตุทีนี้ก็คือจะต้องอยู่ที่ว่าเราณตอนนั้นคือเราโดนเลิกจ้างด้วยสาเหตุอะไรสาเหตุที่เราจะสามารถแบบสมัครงานที่ใหม่ได้ง่ายไหมหรือว่าเป็นสาเหตุที่แบบเราอาจจะเพอร์ฟอร์แมนซ์ไม่ดีหรือว่าเราทำงานได้ไม่ดีแล้วแบบโดนเอาออกจากงานแบบนั้นก็อาจจะยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีสาเหตุบอกอยู่แล้วใช่ก็จะมีหลายสาเหตุโอเคคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายหรืออะไรก็คือแบบไม่ต้องไปกังวลอะไรตรงนั้นใช่โอเคแล้วทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนอกเหนือจากพวกเงินที่เราต้องได้แล้วมันก็จะมีพวกแบบเรื่องเอกสารใช่ไหมคะที่แบบมันจะมาเกี่ยวข้องกันเนาะมีเอกสารอะไรบ้างที่แบบพนักงานควรจะต้องขอจากบริษัทเก่าในกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นลาออกเนาะหรือว่าแบบถูกให้ออกแบบเอกสารที่สำคัญหลักๆคือถ้าพนักงานลาออกอย่างเงี้ยเราก็จะมีให้แน่นอนอยู่แล้วก็คือจดหมายรับรองการทำงานเพื่อที่พนักงานจะสามารถไปสมัครงานกับที่ใหม่ได้หรือว่าจะเอาไปยื่นก็อาจจะยื่นแบบตามหน่วยงานต่างๆสำหรับที่แบบรับรองว่าเราช่วงนึงเราเคยทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอีกอย่างนึงก็คือจะมี pay slip ของเดือนสุดท้ายเพราะว่าพอพนักงานพ้นสภาพไปก็คือจะไม่สามารถที่จะเข้ามาในระบบ HR ใช่บางบริษัทถ้าใช้ระบบ HR อย่างเงี้ยก็คือจะไม่ได้สามารถเข้ามาในระบบได้เราก็จะออก pay slip ให้เขาเป็นเดือนสุดท้ายเพื่อที่แบบเอาไปใช้ในเอกสารของเขาต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือหนังสือรับรอง50 ทวีนะคะซึ่งมันจะเป็นบางคนอาจจะสับสนระหว่างสลิปเงินเดือนกับหนังสือรับรอง50 ทวีคือสลิปเงินเดือนนะคะมันจะเป็นของแต่ละเดือนนั้นๆแต่ว่าหนังสือรับรอง50 ทวีจะเป็นรับรองทั้งปีตั้งแต่เริ่มต้นปีจนเป็นรายได้รวมของเราที่บริษัทนั้นใช่ตั้งแต่ที่เราเริ่มงานในปีนั้นจนถึงวันสุดท้ายก็คือจะมียอดเงินบอกเลยว่าโอเคตั้งแต่คุณทำงานมาจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยภายในปีเนี้ยคุณได้รับรายได้จากบริษัทเท่าไหร่แล้วก็หักภาษีไปเท่าไหร่ซึ่งเอกสารนี้สำคัญมากในการที่จะเอาไปยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีเหมือนจะมีกรณีที่ว่าถ้าสมมติใน1 ปีเนี่ยเราทำงาน2 ที่ทีเนี้ย50 ทวีจะต้องใช้ของที่ไหนเราจะต้องเอาของ2 บริษัทเนี้ยมายื่นไม่ได้สามารถว่าเฮ้ยเราทำงานครึ่งปีที่บริษัทนี้แต่ว่าพอไปยื่นคือยื่นแค่ครึ่งหลังที่เราทำงานคือไม่ใช่ฉะนั้นคือการที่เราจะออกจากงาน1 ที่อย่างเงี้ยเราต้องขอใบ50 ทวีเข้ามาเพื่อที่จะแบบต้องเหมือนแบบเอามารวมกันแล้วก็ไปยื่นภาษีทั้งหมดคือใบ50 ทวีนี่คือสำคัญใช่สำคัญมากทุกคนจะต้องไว้เพราะว่าณวันนึงเกิดเราโดนสรรพากรสุ่มตรวจขึ้นมาก็คือต้องมีหนังสือ50 ทวีเนี่ยแหละก็คือมันเป็นเอกสารทางกฎหมายนั่นแหละคือเหมือนเป็นหลักฐานว่าเราได้เงินเท่าไหร่มีการจ่ายภาษีเท่าไหร่แล้วบ้างอะไรเงี้ยต้องใช้ตัวจริงโอเคแล้วทีนี้โอเคในพูดของในแง่ของจากบริษัทไปแล้วเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ของรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเมื่อเราแบบว่างงานพูดว่าว่างงานละกันไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างหรือว่าแบบไล่ออกเนาะถ้าเกิดว่าเราว่างงานขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราควรที่จะไปติดต่อหน่วยงานไหนหรือว่าเราสามารถขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนได้บ้างก็จะมีอยู่2 หน่วยงานจากรัฐบาลหลักๆ1ก็คือจะเป็นกรมการจัดหางาน2คือสำนักงานประกันสังคมทีนี้การที่เราว่างงานไม่ว่าจะในกรณีอะไรก็ตามเราต้องไปขึ้นทะเบียนว่าเราว่างงานก่อนใน30 วันถ้าสมมติว่าเลย30 วันเราอาจจะโดนตัดสิทธิ์หรืออาจจะโดนได้สิทธิ์ที่ไม่ครบอาจจะได้สิทธิ์ที่ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมมติว่าจะต้องจ่ายเต็มเท่านี้อาจจะได้เงินไม่ครบตามที่เราควรจะได้ก็ควรจะรักษาสิทธิ์ของเราก็คือแบบสิ่งแรกที่เราควรทำหลังจากที่เราพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานก็คือไปขึ้นทะเบียนกับกรมการจัดหางานก่อนใช่โอเคทีนี้คือเมื่อเราขึ้นทะเบียนคนว่างงานกับกรมจัดหางานแล้วเราก็จะได้สิทธิจากประกันสังคมที่เขาจะจ่ายเราในกรณีที่เราว่างงานเหมือนเขาช่วยเหลือเราใช่เป็นเงินช่วยเหลือจากที่เราสมทบไปทุกเดือนคนที่จะได้รับสิทธิช่วยเหลือเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกันตนที่สมทบ6 เดือนแบบระยะเวลา6 เดือนขึ้นไปก็คือต่อเนื่อง6 เดือนขึ้นไปถ้าสมมติว่าเราส่งไม่ถึง
ก็คือเราจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนั้น ก็พูดง่ายๆคือเป็นคนที่แบบทำงานประจำมามากกว่า6 เดือน ใช่ ที่มีการสมทบเงินประกันสังคม ใช่ มากกว่า6 เดือนขึ้นไป ใช่ โอเค แล้วก็เงินที่จะได้รับการทดแทนการว่างงานเนี้ยก็คือจะแตกต่างกันออกไปใน2กรณีเนาะก็คือกรณีที่เราลาออกเองกับกรณีที่เราโดนเลิกจ้างก็เริ่มจากการที่เราลาออกเองก่อนนะคะก็จะรับเงินทดแทน30%โดยคำนวณจากฐานเงินเดือนสูงสุดที่15,000 บาทแล้วต่ำสุดคือเท่าไหร่ต่ำสุด 1,650 บาท okay. ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะได้เงินเดือนมากกว่า 15,000 สมมติว่าได้เงินเดือนสัก100,000คุณจะได้ 30% จาก 15,000 เท่านั้นยังไงก็คือคิดมากสุดเนี่ยแม็กซิมัมหรือมากสุดคือ 15,000 ไม่ว่าจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามแล้วถ้าเกิดว่าเราได้เงินไม่ถึง 15,000 สมมติเราได้เงินแค่ 12,000 อย่างเงี้ยเราก็จะคิด 30% จาก 12,000 เท่านั้นแต่ว่ามากกว่า 15,000 ไงก็คิดที่ 15,000 ใช่โอเคระยะเวลานานเท่าไหร่คะกี่เดือนเราจะได้รับอัตราการได้รับเงินทดแทน30%ภายในไม่เกินสัก90 วันถ้าเกิดกรณีลาออกเอง3 เดือนใช่แต่ว่าถ้ากรณีที่ถูกไล่ออกเราจะรับเงินทดแทน 50% 50% ของ 15,000 ใช่โดยไม่เกิน180 วัน180 วันก็คือ6 เดือนใช่อ๋อโอเคก็คือถ้าเกิดว่าเราลาออกเองแล้วไปขึ้นทะเบียนก็คือจะได้ค่าชดเชย 30% เป็นระยะเวลานาน3 เดือนโดยคิดจากฐาน 15,000 บาทสูงสุดแต่ถ้าเกิดว่าเราถูกให้ออกจากงานหรือถูกเลิกจ้างเนี่ยก็คือจะได้เงินชดเชยเท่าไหร่ 50% จากฐานแม็กซิมัมคือ 15,000 ใช่ไม่เกิน180 วัน6 เดือนใช่โอเคค่ะแต่ว่าในกรณีสถานการณ์ปัจจุบันเนาะที่มีปัญหาเรื่องโควิด -19 ก็จะทางประกันสังคมเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือมีมาตรการที่เขามีข่าวมาตรการช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นใช่ยังไงบ้างอะก็คือเหมือนอย่างช่วงที่ช่วงเนี้ยคือพนักงานส่วนใหญ่ที่จะได้รับผลกระทบแบบไม่ว่าจะโดนลาออกหรือว่าไม่ว่าจะลาออกเองหรือว่าโดนให้ถูกจ้างออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะรัฐบาลก็เลยมีมาตรการเพื่อที่จะช่วยบุคคลเหล่านี้ในช่วงที่เป็นวิกฤตมากๆสำหรับทุกคนที่เป็นพนักงานเนาะทีเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจลาออกเองก็คือจากเดิมเนี่ยคือ 30% ของ 15,000 ตอนนี้ก็คือจะขึ้นมาเป็น 45% ใช่ของ 15,000 แต่ก็3 เดือนเหมือนกันก็3 เดือนเหมือนกันแต่ถ้าในกรณีที่เราถูกจ้างออกคือเราไม่ยินยอมอะไรอย่างเงี้ยเราใช่ถูกเลิกจ้างเราไม่ได้เราถูกเลิกจ้างแบบไม่เป็นธรรมก็คือจากเดิม 50% ขึ้นมาเป็น 70% ของ 15,000 บาทก็คือจะได้รับสูงสุด 1,500 บาทต่อ1เดือนเป็นระยะเวลาจากเดิมก็คือ180 วันก็คือ6 เดือนขึ้นมาเป็น200 วัน200 วันใช่200 วันโอเคโดยที่แบบแม็กซิมัมของฐานเดือนที่เราคิดคือ 15,000 บาทใช่เป็นแบบว่าถึงแม้ว่าจะได้เงิน100,000-200,000ก็คือคิดที่ฐานหลักการของประกันสังคมจะคิดเหมือนกันโอเคค่ะแล้วทีนี้ในกรณีที่เราว่างงานเนี่ยเราจะต้องแบบไปขึ้นทะเบียนเขาเรียกว่าขึ้นทะเบียนคนว่างงานที่ไหนหรือว่าต้องไปติดต่อที่กรมการจัดหางานหรือว่าสามารถขึ้นทะเบียนผ่านทางพวกเว็บไซต์ได้สามารถทำได้ทั้ง2ช่องทางเลยก็คือสามารถขึ้นทะเบียนที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานเองด้วยได้แล้วก็สามารถไปที่กรมการจัดหางานใกล้บ้านก็ได้ค่ะอันนี้คือเอาเอกสารอะไรไปยื่นให้เขาเอกสารที่แบบที่เราแบบเป็นพวก employment ใช่พวกบัตรประชาชนหนังสือรับรองต่างๆก็จะมีรายละเอียดที่เขาดีเควสเอาไว้ใช่ค่ะแล้วทีนี้ในกรณีพวกแบบค่าชดเชยที่ทางประกันสังคมเขาจ่ายให้ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้คือเราจะสมมติหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บใช้เวลานานแค่ไหนเราถึงจะได้ค่าชดเชยอันนี้หรือว่าแบบตามโปรเซสของเขาเนี่ยมันต้องรอนานมากไหมคือทางเราแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สถานะของตัวเองแล้วว่าเราจะเป็นคนว่างงานแล้วเนี่ยเราก็ควรจะรีบไปขึ้นทะเบียนอะไรให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะเพราะว่าเราเชื่อว่ารัฐบาลเขาก็อยากจะช่วยเหลือผู้ว่างงานทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้มันก็มีคนว่างงานเยอะนะทุกคนเขาก็จะน่าจะต้องพิจารณาเป็นลำดับขั้นไปอะค่ะใช่ก็ต้องรอนิดนึงแต่ก็คือให้เราแบบไปขึ้นทะเบียนก่อนให้เรียบร้อยให้เร็วที่สุดใช่คือทำหน้าที่ของเราให้เร็วที่สุดดีกว่าเป็นการช่วยเหลือรัฐบาลให้ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยเร็วขึ้นด้วยใช่ก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะถามพี่แพรกับพี่อยู่เนาะว่าช่วงนี้เนี่ยมีคำแนะนำอะไรบ้างสำหรับคนที่แบบเขาต้องออกจากงานหรือว่าแบบว่างงานในแบบวิกฤตการณ์แบบโควิดนะตอนนี้เนาะที่มันค่อนข้างจะลำบากสำหรับทุกๆคน
ก็อย่างแรกคือต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดอย่างเงี้ยการที่ออกจากงานคือเป็นเรื่องที่ทุกคนลำบากใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าก่อนที่เราจะออกจากงานคือเราจะต้องรู้ก่อนว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างในการที่เราจะได้รับช่วงที่เราไม่มีงานทำหรือช่วงที่เราว่างงาน เมื่อไหร่ที่เรารู้สิทธิ์แล้วเราก็ต้องตรวจสอบว่าเราเนี่ยมีสิทธิอะไรที่เราสามารถใช้ได้บ้างในกรณีไหนบ้าง ทีนี้เสร็จเรารู้สิทธิ์ตรวจสอบแล้วเราก็ต้องใช้สิทธิ์ค่ะ ก็คือให้รีบไปขึ้นทะเบียน ใช่ ให้เร็วที่ ใช่ สุดเราจะได้ใช้สิทธิ์ของเรา ใช่ค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะเราคิดว่าเราก็ไม่ควรจะหวังที่จะฝากความหวังพึ่งรัฐบาลเพียงเดียวคือรัฐเขาช่วยเราแล้วแหละแต่ว่าตัวเราเองต้องแบบพึ่งตัวเองด้วย โดยการที่เราเนี่ยก็ควรจะไม่ปิดโอกาสตัวเองเนาะแบบเราควรจะหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอเราก็เชื่อว่าบริษัทในประเทศไทยยังมีอีกเยอะแยะเลยที่เขายังอยากจะหาพนักงานที่มีความสามารถเข้าไปร่วมงานกับเขาด้วย ใช่ก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้แบบทุกคนเขาเรียกว่าไงยังมองหาโอกาสใหม่ๆหรือว่าหาตำแหน่งงานอยู่เนี่ยทางบริษัทเราเองก็เขาเรียกว่าไงมีตำแหน่งงานอีกหลายตำแหน่งงานที่ลูกค้ากำลังแบบหาคนที่มาร่วมงานกับเขาเนาะก็อยากจะให้ทุกคนลองหาข้อมูลตัวเองก่อนว่าตัวเองทำงานประเภทไหนแล้วแบบในตลาดตอนนี้มีตำแหน่งงานว่างอยู่บ้างหรือเปล่าหรือไม่งั้นก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทเราซึ่งก็คือ www.ssrecruitment.com นอกเหนือจากพวกตำแหน่งงานว่างที่เราประกาศไว้บนเว็บไซต์แล้วเนี่ยเรายังมีบทความที่มันเกี่ยวข้องกับการจ้างงานหรือว่า HR ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นพวกแท็กติกการอินเทอร์วิวหรือว่าแบบพวกสิทธิประกันสังคมสิทธิตามกฎหมายต่างๆค่าชดเชยต่างๆรวมไปทั้งนอกเหนือจากช่องทางเว็บไซต์เนี่ยเรายังมีพวก LinkedIn Facebook Instagram Twitter แล้วก็ YouTube ด้วยสำหรับในการช่องการติดต่อก็อยากฝากไว้ให้ทุกคนเนาะเราเข้าไปดูแล้วแบบติดต่อเราไม่ได้ตลอดเพราะว่าเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการแบบเขาเรียกขอคำปรึกษาอยู่แล้วก็ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แพรกับพี่อยู่มากๆนะคะที่แบบมานั่งคุยกันแบบคุยกันเรื่องประเด็นที่แบบค่อนข้างอ่อนไหวเนาะนะตอนนี้แล้วก็ยังไงอยากจะฝากให้ทุกคนแบบว่าช่วงนี้ก็คิดว่าคงได้รับผลกระทบกันหมดว่าจะเป็นทั้งบริษัทหรือว่าตัวพนักงานเองก็อยากจะขอให้ทุกคนผ่านมันไปได้ด้วยดีแล้วก็ผ่านไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ